สวัสดีค่ะมาพบมาพอกันกับครัวแล้วแต่อยากบ่ายแม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนูผัดกะเพราทะเลไข่ดาวกินกับข้าวสวยฮ้อนๆแซ่บๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะวัตถุดิบที่เฮาสิใส่ก็สิมีหอยแมงภู่กุ้งสดปลาหมึกบักพริกแห้งกระเทียมใบกะเพราน้ำมันพืชซอสฝาเขียวน้ำปลาซีอิ๊วขาวผงชูรสน้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสหรือว่ารสดีเนาะค่ะ